สวัสดีค่ะทุกคนวิวจาก Channel Preview ค่ะเห็นวิวแต่งชุดแบบนี้แปลว่าวิวจะกลับมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ The Magical World of Harry Potter อีกแล้วนะคะซึ่งแน่นอนว่าทุกคนที่เป็นติ่งแฮร์รี่เนี่ยน่าจะกำลังตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าหนัง The Fantastic Beasts: The Crown of Grindelwald เนี่ยกำลังจะเข้าโรงแล้วใช่ไหมคะคนอื่นตื่นเต้นไหมไม่รู้อะแต่คนเล่าเนี่ยตื่นเต้นมากนะคะดังนั้นนะคะวิวก็เลยคิดว่าชื่อ Grindelwald เนี่ยถึงจะมีบทบาทอยู่ใน Harry Potter ใน7เล่มหลักบ้างอะไรบ้างแต่มันก็อยู่ตอนเล่มสุดท้ายใช่ไหมซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ทวนเล่ม7หรือว่าภาค7บ่อยเท่าไหร่นักส่วนใหญ่น่าจะไปอ่านซ้ำๆวนๆกันอยู่ภาค1ภาค2มากกว่าดังนั้นนะคะวันนี้วิวก็เลยจะมาเล่าประวัติของ Grindelwald ให้ฟังค่ะว่า Grindelwald เนี่ยเป็นใครยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วทำไมเขาถึงมีหนังตั้ง1ภาคที่เป็นชื่อเขาโดยเฉพาะนะคะไม่อยากนอกเรื่องไปไกลเลยนะคะแต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ Grindelwald กันเนี่ยอย่าลืมติดตามวิวในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆให้ครบนะคะนอกจากนี้สำคัญมากๆอย่าลืมกด subscribe ช่อง Point of View ใน YouTube ค่ะ subscribe เสร็จแล้วกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆที่อยู่ด้านข้างด้วยนะคะมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเลยที่วิวมีคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะโอเคค่ะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะGrindelwald หรือว่า Gellert Grindelwald เนี่ยนะคะถือว่าเป็นพ่อมดศาสตร์มืดที่เคยยิ่งใหญ่มากๆของโลกใบนี้ในยุคก่อนที่ Voldemort จะเถลิงอำนาจขึ้นมาเป็นพ่อมดศาสตร์มืดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกค่ะซึ่ง Grindelwald คนนี้นะคะก็เคยก่อเรื่องต่างๆใหญ่ระดับโลกมาแล้วเหมือนกันค่ะเรียกได้ว่าเช็ครากฐานของความเป็นพ่อมดแม่มดเลยนะเกือบจะทำให้โลกทั้งโลกเนี่ยพลิกเป็นอีกแบบนึงแล้วถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นค่ะแต่ก่อนอื่นเราไปไล่ฟังประวัติ Grindelwald ดีกว่าไล่ตั้งแต่เด็กจนโตเขาเกิดมายังไงเติบโตมายังไงถึงกลายเป็นพ่อมดศาสตร์มืดแบบนี้นะคะ Grindelwald เนี่ยนะคะจนถึงปัจจุบันนี้ก่อนที่หนังจะออกนะเราไม่รู้ว่าเขาเติบโตมายังไงค่ะเรารู้แค่ว่าเขาอาจจะเป็นพ่อมดเลือดบริสุทธิ์หรือพ่อมดเลือดผสมนะคะซึ่งก็เติบโตมาในสังคมพ่อมดปกติธรรมดาค่ะเขาเนี่ยเข้าไปเรียนที่โรงเรียนเวทมนต์แห่งหนึ่งชื่อว่าโรงเรียนเวทมนต์เดิมสแตรนนั่นเองจำได้ใช่ไหมคะตอนไตรวิสาทัวร์นาเมนต์หรือว่าการประลองเวทไตรภาคีโรงเรียนเวทมนต์ที่เข้าร่วมมีทั้งหมด3โรงเรียนเดิมสแตรนเป็นหนึ่งในนั้นที่วิกเตอร์ทรัมป์เป็นตัวแทนโรงเรียนนั่นแหละค่ะซึ่งถามว่าเดิมสแตรนเนี่ยมีจุดเด่นอะไรจำได้ไหมคะใน Harry Potter เล่ม 1-7 เราจะเคยได้ยินเดรโก้มัลฟอยเนี่ยบ่นไว้ว่าฉันไม่อยากเรียนที่ฮอกวอตส์แล้วเธอฉันอยากเรียนที่เดิมสแตรนมากกว่าเพราะว่าที่เดิมสแตรนเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งเรียน Defend the Dark Arts หรือว่าการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดแต่เราได้เรียน Dark Arts ดังนั้นนะคะที่เดิมสแตรนเนี่ยเชี่ยวชาญด้านศาสตร์มืดเป็นพิเศษค่ะ Grindelwald ก็เลยได้ร่ำเรียนศาสตร์เกี่ยวกับศาสตร์มืดมากมายค่ะซึ่งเขาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนเก่งกว่าคนในรุ่นเดียวกันมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นแบบอัจฉริยะเลยว่างั้นเถอะเรียนไวมากเรียนนู่นเรียนนี่เรียนนั่นที่สำคัญนะคะ Grindelwald สนใจหัวข้อหนึ่งมากๆเลยค่ะนั่นก็คือเรื่อง Deathly Hallows นั่นเอง Deathly Hallows นี่หลายคนน่าจะจำกันได้นะคะที่เป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมวงกลมแล้วก็ขีดตรงกลางซึ่งอันนี้ไม่ขอเจาะลึกนะแต่ว่ามันเป็นของวิเศษ3อย่างเนอะได้แก่ไม้เอลเดอร์หินชุบชีวิตแล้วก็ผ้าคลุมล่องหนนั่นเองซึ่งเขาเชื่อกันว่าใครที่ได้ครอบครอง3อย่างนี้จะเป็น Master of Death หรือว่าจะเป็นเจ้าแห่งความตายทำนองนั้นค่ะซึ่ง Grindelwald เนี่ยหลงไหลกับสิ่งนี้มากอยากจะเป็นเจ้าแห่งความตายนะคะซึ่ง Grindelwald เนี่ยนะคะบ้า Deathly Hallows มากถึงขั้นที่เอาสัญลักษณ์ไอ้สามเหลี่ยมวงกลมแล้วก็ขีดเนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวเลยนะหลังจากที่ร่ำเรียนอยู่ในเดิมสแตรนมาจนกระทั่งอายุได้16ปีค่ะแม้แต่เดิมสแตรนซึ่งเป็นโรงเรียนที่แบบเชี่ยวชาญด้านศาสตร์มืดก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยไม่โอเคละ Grindelwald นี่มันน่ากลัวเกินไปมีความศาสตร์มืดในตัวมากเกินไปนะคะเพราะว่า Grindelwald ได้ทำการทดลองอะไรบางอย่างซึ่งก็ไม่ได้เปิดเผยนะรู้สึกว่าจะไปทำการทดลองใส่แบบเพื่อนร่วมโรงเรียนอะไรทำนองนี้ทำให้เดิมสแตรนนะคะไล่ Grindelwald ออกจากโรงเรียนตอนอายุ16ค่ะแล้วตอนที่เขาโดนไล่ออกจากเดิมสแตรนเนี่ยถึงขั้นที่ว่าเขาเอาไอ้สัญลักษณ์ Deathly Hallows ไปสลักไว้ที่ผนังของโรงเรียนเดิมสแตรนแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นมานานแสนนานเลยถือว่าเป็นแบบหนึ่งในแลนด์มาร์คของเดิมสแตรนที่คนจะต้องไปถ่ายรูปคือGrindelwald สลักไว้ไม่ใช่นะคะล้อเล่นการโดนไล่ออกเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาเพราะ Grindelwald ฉลาดเกินอายุอยู่แล้วไงแม้ว่าจะโดนไล่ออกเรียนไม่จบแต่ความรู้มันเกินการเรียนจบไปแล้วตอนนี้ก็ไม่มีโรงเรียนไม่มีกฎไม่มีอะไรมาคลุม Grindelwald ไว้แล้วนะคะดังนั้น Grindelwald ก็เลยตั้งหน้าตั้งตาศึกษาศาสตร์มืดต่อไปด้วยตนเองค่ะโดยเขาเริ่มจากการเดินทางไปที่แห่งหนึ่งค่ะนั่นก็คือ Godric Hollow นั่นเองค่ะ Godric Hollow จำกันได้ใช่ไหมคะบ้านเกิดของแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะบ้านของพ่อแม่แฮร์รี่นั่นเองเพราะเขาเชื่อกันว่าที่นั่นนะคะเป็นที่อยู่ของ
เจ้าของผ้าคลุมล่องหนคนแรกนั่นเองนะคะซึ่งหลังจากที่เราดูแฮร์รี่ครบ7 ภาคเราก็จะรู้นะว่าถูกเพราะว่าเจ้าของผ้าคลุมล่องหนนั้นเป็นบรรพบุรุษของแฮร์รี่นะแล้วก็ตั้งบ้านตรงนั้นมานานแสนนานที่นั่นนะคะกรินเดลวอลมีญาติอยู่คนนึงค่ะนั่นก็คือบาซิลาแบ็กช็อคนั่นเองหรือว่าคนที่เขียนหนังสือประวัติศาสตร์ที่แฮร์รี่ใช้เรียนประวัติศาสตร์เวทมนต์นะคะที่สำคัญเจ๊แกเป็นเพื่อนบ้านของพ่อแม่แฮร์รี่ด้วยนะคะอย่างที่เราน่าจะจำกันได้นะคะว่าตอนเล่ม7เจ๊แกโดนนากินีเข้าไปสิงอยู่ข้างในนะคนนั้นละค่ะเป็นญาติของกรินเดลวอลก็ไปอาศัยอยู่กับคุณป้าบาซิลาเนี่ยนะคะที่บ้านของป้าบาซิลาเนี่ยแน่นอนคนที่เขียนประวัติศาสตร์เวทมนต์ในบ้านก็จะมีหนังสือมีโฟกลอร์มีแบบพวกหนังสือตำนานนิทานอะไรเต็มไปหมดกรินเดลวอลก็ได้อ่านเยอะเพิ่มพูนความรู้ของตัวเองเพื่อที่จะตามหาเดซี่แฮร์โร่แล้วก็พัฒนาความคิดของตัวเองไปจนไกลเลยนะคะที่สำคัญค่ะที่กอริกฮอลโลเนี่ยนะคะเป็นที่อยู่ของอีกคนหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คืออัลบัสดัมเบิลดอร์นั่นเองบ้านของดัมเบิลดอร์เนี่ยตั้งอยู่ที่นั่นนะคะซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยดัมเบิลดอร์เป็นเด็กกำพร้าค่ะอาศัยอยู่กับน้องชาย1 คนแล้วก็น้องสาว1 คนถามว่าทำไมคือน้องสาวของดัมเบิลดอร์เนี่ยเคยโดนบูลลี่แล้วคนที่บูลลี่เนี่ยเป็นมักเกิลคือรุมบูลลี่จนน้องสาวของดัมเบิลดอร์เนี่ยนะคะ mental breakdown คือแบบทนไม่ได้สติแตกไปประมาณนั้นทำให้เกิดอาการแบบไม่ stable เหมือนแบบพร้อมจะระเบิดเวทมนต์มาตลอดเวลาซึ่งถ้าระเบิดออกมาเนี่ยมันจะแบบยิ่งใหญ่มากแล้วก็โหดร้ายมากนะคะจากเหตุการณ์นี้ค่ะทำให้พ่อของดัมเบิลดอร์เนี่ยไปแก้แค้นมักเกิลกลุ่มนั้นแล้วแน่นอนว่าพ่อมดไปทำลายมักเกิลพ่อของดัมเบิลดอร์ก็เลยโดนจับเข้าคุกไปนะคะส่วนแม่เนี่ยก็อยู่ดูแลน้องสาวของดัมเบิลดอร์แล้วก็อัลเบอร์ฟอร์ดน้องชายคนนึงมาเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่แบบน้องสาวทนไม่ได้แล้วก็ระเบิดเวทมนต์ออกมาตุ้มแม่ก็เลยตายดังนั้นดัมเบิลดอร์ก็เลยอาศัยอยู่กับน้องชายแล้วก็น้องสาวในฐานะหัวหน้าครอบครัวโดยที่แบบมีความไม่ปกติข้างในตัวอยู่เหมือนกันนึกออกปะคนที่แบบสูญเสียอะไรระดับนี้เมื่อ2 คนนี้มาเจอกันค่ะแน่นอนดัมเบิลดอร์เป็นคนที่แบบเก่งฉลาดผิดอายุอยู่แล้วนะส่วนกรินเดลวอลก็เช่นกัน2 คนนี้ก็เลยสนิทกันอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็มีการแบบนั่งปรับทุกข์ปรึกษาอะไรแล้วก็เข้าใจกันมุ้งมิ้งอยู่2 คนค่ะทำให้ทั้ง2 คนเนี่ยแชร์ความเห็นต่างๆร่วมกันทั้ง2 คนสนใจสิ่งเดียวกันคือเดธลี่แฮร์โร่นั่นเองฝั่งดัมเบิลดอร์เนี่ยนะคะคิดว่าถ้าฉันเป็น Master of Death ชีวิตฉันจะดีขึ้นเพราะว่าฉันจะสามารถใช้หินชุบชีวิตเนี่ยไปชุบชีวิตแม่ของฉันขึ้นมาใหม่ไปทำนู่นทำนี่คือเรียกได้ว่าไปแก้ปัญหาครอบครัวตัวเองส่วนฝั่งกรินเดลวอลเนี่ยมีความเห็นต่างกันคือเขาคิดว่าการเป็น Master of Death เนี่ยแปลว่าสามารถควบคุมสิ่งที่เรียกว่า inferi หรือว่าเป็นเหมือนผีดิบเป็นแบบศพเดินได้ซึ่งฉันจะเอามาสร้างกองทัพแม้ว่า2 คนนี้จะไม่ได้คุยประเด็นนี้กันนะว่าแบบมีความเห็นด้าน Deathly Hallow ที่แตกต่างกันแต่ทั้งคู่แชร์ความสนใจร่วมกันอย่างหนึ่งคือกรินเดลวอลเนี่ยเผยแพร่ความคิดหนึ่งให้ดัมเบิลดอร์บอกว่าทำไมโลกใบนี้พ่อมดแม่มดจะต้องแอบซ่อนตัวจากเหล่ามักเกิลทำไมพวกเราที่ฉลาดกว่ามีพลังมากกว่าถึงไม่แบบว่าลุกขึ้นมาแล้วก็ยึดครองโลกซะแล้วก็ปกครองทุกคนที่โง่กว่าเราคือคนฉลาดก็ควรจะปกครองนึกออกไหมซึ่งทำให้ดัมเบิลดอร์เนี่ยแอบเห็นด้วยเล็กๆเพราะว่าตัวเองก็มีความโกรธแล้วก็เกลียดแค้นมักเกิลอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะคะทั้ง2 คนก็เลยแชร์ความคิดรวมถึงดัมเบิลดอร์เนี่ยได้คิดประโยคนึงขึ้นมาว่า for the greater good คือมีความเห็นว่าบางทีเราก็ต้องใช้กำลังบ้างอะไรบ้างในบางเหตุการณ์นะเพื่ออะไรที่ดีกว่าถ้าฉันจะต้องเสียสละคน1 คนเพื่อให้ทุกสิ่งอย่างมันดีขึ้นฉันก็ต้องยอมเสียสละ for the greater good ซึ่งต่อมานะคะกรินเดลวอลเนี่ยยึดประโยคนี้มาเป็นแบบสโลแกนประจำตัวเลยนะดัมเบิลดอร์กับกรินเดลวอลก็เป็นเพื่อนสนิทเมาส์มอยแชร์ความคิดอะไรต่างๆกันไปมาจนในที่สุดดัมเบิลดอร์ก็มีความเห็นตรงกับกรินเดลวอลว่าเดี๋ยวฉันจะออกเดินทางไปรอบโลกด้วยกันจ้าไปตามหาไมเคิลซิดเอลเดอร์วอร์นไปตามหาหินชุบชีวิตไปตามหาผ้าคลุมล่องหนซึ่งถามว่ากรินเดลวอลไปได้ไหมไปได้ถ้ามีเพื่อนไปด้วยอยากให้เพื่อนไปด้วยแต่ดัมเบิลดอร์ไปได้ไหมไปไม่ได้เพราะดัมเบิลดอร์เป็นหัวหน้าครอบครัวจะต้องดูแลน้องชาย1 คนและน้องสาวซึ่งแบบไม่ stable เลยเป็นน้องสาวที่แบบว่าพร้อมจะระเบิดตลอดเวลานึกออกปะมันเหมือนการพกระเบิดเดินทางไปด้วยการจะทิ้งน้องชายไว้กับน้องสาว2 คนมันก็ดูไร้ความรับผิดชอบดัมเบิลดอร์ก็แบบสมัยวัยรุ่นก็จะมีความแบบพวกเธอเนี่ยเป็นภาระของชีวิตฉันจริงๆอะไรอย่างนี้สุดท้ายแล้วนะคะมันก็เลยทำให้เกิดการโต้เถียงกันขึ้นคืออัลเบอร์ฟอร์ดน้องชายของดัมเบิลดอร์เนี่ยเข้ามาแล้วก็มาเถียงประมาณว่าแบบพี่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะไอความคิดของพี่กับของกรินเดลวอลเนี่ยมันไม่โอเคเลยมันชั่วร้ายมากเลยนะความคิดที่แบบเราจะมาปกครองมักเกิลอะไรอย่างนี้ใครเขาคิดอย่างนั้นกันซึ่งในเหตุการณ์นั้นนะคะระหว่างที่เถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ยก็ทำให้กรินเดลวอลเนี่ยฟิลขาดก็เป็นคนที่แบบฝักใฝ่ศาสตร์มืดอยู่แล้วนึกออกปะก็ฟิลขาดพยายามจะเสกคาถาใส่อัลเบอร์ฟอร์ดซึ่งดัมเบิลดอร์เห็นว่าน้องชายตัวเองโดนเสกคาถาใส่
ก็พุ่งเข้าไปแล้วก็ไปต่อสู้ด้วยดังนั้นนะคะมันก็เลยกลายเป็นแบบการดวลกัน3ทางอ่ะมีพ่อมด3คนเสกคาถากันไปมาปิ้ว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 ในบ้านโดยที่มีเด็กผู้หญิง1คนที่แบบไม่ปกตินั่งอยู่ในบ้านด้วยดังนั้นระหว่างที่สู้กันไปสู้กันมาบังเอิญว่าคาถาบทหนึ่งของใครก็ไม่รู้ใน3คนเนี่ยยิงปึ้งไปโดนน้องสาวของดัมเบิลดอร์ตายซะงั้นเลยซึ่งจากเหตุการณ์นี้นะคะดัมเบิลดอร์โทษกรินเดลวอลทันทีประมาณว่าแกฆ่าน้องสาวฉันแล้วก็ทำให้กรินเดลวอลเนี่ยซึ่งรู้สึกว่าตัวเองมีข้อหาฆ่าคนแล้วอะหนีออกจากเกาะอังกฤษไปเลยนะคะหลังจากหนีออกไปเนี่ยเขาก็ไปสะสมพลังสะสมอำนาจในที่ต่างๆแบบว่าก็ไปตามอุดมการณ์ของตัวเองอะว่าแบบฉันจะยึดครองโลกฉันจะเป็นใหญ่ในโลกไปอาละวาดที่ยุโรปไปอาละวาดที่นั่นที่นี่ระหว่างทางเนี่ยเขาก็ไปได้ไมเคิลสิทธิ์เอลเดอร์มาจริงๆค่ะโดยการไปขโมยมาจากช่างทำไมเคิลสิทธิ์คนหนึ่งชื่อว่าเกรกอโรวิชการไปขโมยมาเนี่ยเขาแค่แบบเสกคาถาสะกดนิ่งใส่ช่างทำไมเคิลสิทธิ์คนนั้นแล้วก็ขโมยไมเคิลสิทธิ์เอลเดอร์วานมาทำให้ความรู้เรื่องไมเคิลเอลเดอร์วานเนี่ยพลิกเลยนะคือก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเอลเดอร์วานเป็นไมเคิลสิทธิ์ที่ทรงพลังอำนาจที่สุดในโลกใครก็ตามที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็จะมีพลังแบบพิเศษเพิ่มมาจากพลังเวทมนต์ปกติแต่ว่าไม้นี้นะคะจะเปลี่ยนเจ้าของโดยการที่ฆ่าเจ้าของคนเก่าแต่จากการที่กรินเดลวอลเนี่ยไปเอามาได้โดยที่แค่เสกคาถาสะกดนิ่งใส่เนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องฆ่าแค่แบบว่าไปชนะเจ้าของคนเก่าก็จะได้พลังและได้ตัวไม้มาแล้วค่ะหลังจากที่ได้ไม้เอลเดอร์วอลมานะคะกรินเดลวอลก็อาละวาดไปทั่วโลกเลยค่ะทั้งในยุโรปในอเมริกาและที่อเมริกาค่ะกรินเดลวอลก็หลุดจากการจับกุมของกระทรวงเวทมนต์อเมริกาไปนิดเดียวเท่านั้นนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะไปเข้าเนื้อหาของ Fantastic Beasts 1ใช่ไหมคะที่บอกว่า Grindelwald ไปปลอมตัวเป็นคนในกระทรวงเวทมนต์ไปเจอ Newt Scamander มีการจับกุมกันมีการเล่นกับ Obscurus ซึ่งเป็นเด็กที่เวทมนต์โดนกักเก็บมากๆเพราะว่า Grindelwald เห็นว่าสิ่งนี้จะเป็นพลังวิเศษที่แบบว่าสามารถเปิดเผยโลกเวทมนต์ให้เหล่ามักเกิลรู้ได้คือจุดมุ่งหมายของ Grindelwald คือการเปิดเผยให้โลกรู้ว่าโลกเวทมนต์มีจริงนะจ๊ะแล้วฉันจะมาปกครองเธอใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้นะคะวิวขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะคะแต่ว่าตอนจบของ Fantastic Beasts 1เนี่ย Grindelwald ถูกจับได้ใช่ไหมคะแล้วก็โดนจับไปขังอยู่ที่อเมริกาค่ะเหตุการณ์หลังจากนี้จากที่เรารู้ในแฮร์รี่นะคะดังนั้นนี่ไม่ใช่การสปอยนะคะแฮร์รี่เล่ม17เฉลยตอนจบ Fantastic Beasts ไปหมดแล้วนะแค่เดี๋ยวมันจะไปลงรายละเอียดเยอะขึ้นนะคะที่เรารู้จากแฮร์รี่ภาค 1-7 เนี่ยคือหลังจากนั้นไม่นานกรินเดลวอลก็แหกคุกออกมาได้ค่ะแล้วก็ยังไปอาละวาดอยู่ที่ต่างๆมากมายอาละวาดอยู่เป็นเวลาหลายปีเลยทีเดียวนะคะจนในที่สุดคนก็พยายามไปกดดันดัมเบิลดอร์มากๆค่ะว่าดัมเบิลดอร์คุณเป็นพ่อมดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคคุณเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถกำจัดกรินเดลวอลได้คุณจะต้องมาหยุดกรินเดลวอลแล้วซึ่งดัมเบิลดอร์ก็พยายามเซโนมาตลอดนะคะแบบไม่เอาฉันไม่ไปถามว่าทำไมเขาบอกว่าดัมเบิลดอร์เนี่ยไม่แอบยอมรับกับแฮร์รี่นิดนึงว่าฉันมั่นใจว่าในคืนนั้นอะคืนที่แบบดวลกัน3คนอะกรินเดลวอลน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่าคาถาของใครกันแน่ที่พุ่งตรงไปที่น้องสาวของดัมเบิลดอร์แล้วก็ฆ่าคนนั้นคือดัมเบิลดอร์กลัวนะคะว่ากรินเดลวอลจะเฉลยว่าอ๋อคนที่ฆ่าน้องอะไม่ใช่ฉันหรอกคาถาแกเองนั่นแหละที่มันสะท้อนไปโดนอกน้องแกน่ะแต่ในที่สุดนะคะดัมเบิลดอร์ซึ่งตอนนี้เป็นอาจารย์สอนวิชาแปลงร่างอยู่ที่ฮอกวอตส์เนี่ยก็ทนแรงกดดันทางสังคมไม่ไหวจะต้องลุกขึ้นมาทำตัวเป็นคนดีโดยการไปต่อสู้กับกรินเดลวอลค่ะแล้วทั้งคู่ก็มีการดวลกันเกิดขึ้นซึ่งเขาอธิบายว่าการดวลกันระหว่างดัมเบิลดอร์กับกรินเดลวอลในครั้งนั้นนะคะถือเป็นการดวลครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่โลกของพ่อมดแม่มดเคยมีมาค่ะเรียกได้ว่าเป็นการดวลที่ยิ่งใหญ่มากแล้วใครที่ดู Fantastic Beasts เนี่ยก็น่าจะรอดูฉากนี้แหละเพราะว่าน่าจะเป็นฉากที่อลังการพอสมควรเลยนะคะจากเหตุการณ์นั้นค่ะดัมเบิลดอร์สามารถเอาชนะกรินเดลวอลได้นะคะแล้วกรินเดลวอลก็ถูกจับไปขังไว้ที่คุกแห่งหนึ่งค่ะและกรินเดลวอลก็ใช้ชีวิตอยู่ในคุกนั้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตซึ่งวันสุดท้ายของชีวิตกรินเดลวอลก็คือในภาค 7 ของแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองเมื่อลอร์ดโวลเดอมอร์เนี่ยหรือว่า you know who คนที่คุณก็รู้ว่าใครเนี่ยนะคะเขาพยายามจะอยากได้ไมเคิลสิทธิ์เอลเดอร์วอลก็เลยบุกไปที่คุกแห่งนี้เพราะว่าพอจะรู้มาว่าครั้งสุดท้ายที่มีข่าวลือเนี่ยเขาบอกว่าไมเคิลสิทธิ์เอลเดอร์วอลอยู่กับกรินเดลวอลก็เลยบุกไปถามว่าแล้วไม้แกอยู่ไหนไม้อยู่กับใครฉันต้องการไม้นี้ซึ่งในคุกนั้นนะคะกรินเดลวอลก็กวนโวลเดอมอร์กะว่าเข้าไปถึงเจอผู้ชายแก่ๆที่ไม่มีอาวุธอยู่กับตัวเลยติดคุกมาแบบ40 ปีอย่างเงี้ยน่าจะต้องนั่งแล้วก็ตัวสั่นอยู่แบบมุมห้องแน่ๆเลยแต่จริงๆแล้วนะคะพอไปถึงปรากฏว่ากรินเดลวอลไม่กลัวเลยแล้วก็แบบฉันรอมานานแล้วเมื่อไหร่แกจะมาฆ่าฉันอ่านข่าวมาฉันรู้อยู่แล้วสักวันหนึ่งแกจะต้องมาหาฉันเพราะแกอยากได้เอลเดอร์วอลแน่ๆแต่แกไม่ได้มันหรอกฮ่ากรินเดลวอลนะคะก็กวนโวลเดอมอร์ไปเรื่อยๆกวนไปกวนมากวนจนโวลเดอมอร์หงุดหงิดแล้วก็สติแตกนะคะแล้วก็ฟิลขาดปึ้ง
ฆ่ากรินเดลวอลในที่สุดค่ะทำให้เป็นการจบชีวิตของพ่อมดศาสตร์มืดที่ยิ่งใหญ่แห่งยุคคนหนึ่งไปและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับแกลเลอร์ กรินเดลวอลที่เราพอจะรู้จักในแฮร์รี่พอตเตอร์เล่ม 1-7 นั่นเองค่ะน่าจะทำให้หลายๆคนที่ไปดู Fantastic Beasts เนี่ยเข้าใจเรื่องราวได้ดีขึ้นนะคะส่วนใครมีความเห็นเพิ่มเติมอะไรยังไงไปรู้ข้อมูลอะไรมาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ค่ะส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะใครชอบเรื่องราวสนุกๆอื่นๆโดยเฉพาะเรื่องที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระไปพร้อมกันเนี่ยนะคะอย่าลืมไปติดตามช่องพอยวิวนะคะมีคลิปวิดีโอสนุกๆอีกมากมายทั้งที่เป็นเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์และเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆแล้วมันมีข่าวลือนะคะที่มันยังไม่เฉลยในแฮร์รี่เล่ม 1-7 นะคือเรารู้จาก J.K. Rowling มาแล้วว่าดัมเบิลดอร์เนี่ยเป็นเกย์ใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องระหว่างโวลเดอมอร์กับกินเดอร์วอลอ่ะมันมีมากกว่านั้นมันไม่ใช่แค่แบบเพื่อนสนิทผู้ชายอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบโรแมนซ์กันเล็กๆน้อยๆซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใน Fantastic Beasts จะนำเสนอมุมนี้ออกมาหรือเปล่านะคะก็สำหรับสาววายทั้งหลายก็รอชมกันแล้วกันค่ะส่วนสำหรับคนที่ไม่ใช่สาววายก็ติดตามความยิ่งใหญ่ของพ่อมดแห่งยุค2คนนี้ดีกว่านึกสภาพว่าตอนสมัยโวลเดอมอร์ดัมเบิลดอร์มันแก่แล้วไงเวลาสู้กันมันก็จะมีความแบบแก่กับหนุ่มแต่อันเนี้ยรุ่นเดียวกันซัดกันนัวเลยจ้าเดี๋ยวรอดูนะคะตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นมากบ้าแฮร์รี่มากบ้า Fantastic Beasts มากใครอยากสปอนเซอร์อะไรเกี่ยวกับแฮร์รี่เกี่ยวกับ Fantastic Beasts เข้ามาได้เลยนะคะชอบมากจริงๆนะจ๊ะโอเคจบการขายของวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ